ผมคิดว่าเรื่องเล่าที่น่าสนใจของ The Last of Us คือมันเป็นเหตุการณ์หลังโลกแตกแบบใหม่ แล้วเรื่องราวการบีบบังคับให้เราต้องเป็นใหญ่ ในตอนจบของตอนที่ 3 เราเห็นโจกับเอลลี่ขับรถของบิลออกไปและเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกได้ว่าพวกเขาเป็นทีมและทีมนี้ดำเนินไปถึงตอนที่ 4มันเป็นการพักรบชั่วคราวที่ไม่ง่ายแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรมากไปกว่าที่เขาพูดแค่ส่งของโจรู้หรือเปล่าว่าการท้องเสียเป็นกรรมพันธุ์ฮะใช่เพราะว่ามันอยู่ในยีนส์จริงๆโจก็แอบชอบอารมณ์ขันของเอลลี่ทั้งมุกตลกและเล่นคำเขาแกล้งทำเป็นไม่ชอบแต่เขาชอบฉันคิดว่ามันมีความหมายกับเอลลี่ถ้าเขารู้สึกว่ามันตลกเธอรู้สึกอยากจะแย่เขาตลอดเวลาเธอชอบเลยล่ะค่ะไปรอในรถก็ได้เราตัดสินใจเบี่ยงออกจากเกมนิดหน่อยในเกมพวกเขากำลังเดินทางไปพิตต์สเบิร์กเราจึงมองหาสถานที่ที่ถ่ายทำได้เราเลือกแคนซัสซิตี้ผมคิดว่ามันเหมาะสมดีดูจากสิ่งที่เรามีและที่เราถ่ายทำในคาลการีผมมีไอเดียว่าตอนไหนที่ผมจะต้องลงไปดูตั้งแต่เนิ่นๆในตอนที่ 4 มีฉากแอคชั่นหลายฉากที่ต้องแยกย่อยรายละเอียดและก็ยังชั่วที่ผมมีทีมงานที่สุดยอดคอยช่วยเหลือช่วยด้วยรัดเข็มขัดเดี๋ยวนี้เราไม่ช่วยเขาเหรอไม่วันนี้สนุกมากเลยครับก็แค่ฉากรถชนเพราะมันเป็นเหตุผลที่เราเข้าวงการนี้เอลลี่เคยเห็นโจใช้ความรุนแรงแล้วในตอนจบตอนที่ 1และนี่เป็นตอนที่พวกเขาถูกซุ่มโจมตีเอลลี่จะต้องไว้ใจโจเห็นรูนั้นไหมพอฉันพูดว่าไปให้เธอคลานไปที่กำแพงนั้นมุดเข้าไปในรูและอย่าออกมาจนกว่าฉันจะบอกเขาเป็นผู้ปกป้องเขาใช้ความรุนแรงเขาเป็นคนดูแลเธอแต่ที่เธอได้สัมผัสในทันทีคือเห็นว่าความรุนแรงนั้นเลวร้ายแค่ไหนเขาถูกคนอื่นรุมทำร้ายและคิดจะฆ่าเขาและเอลลี่คนที่เก็บปืนได้เดินกลับมาและช่วยโจโดยใช้ความรุนแรงนั้นและเอลลี่ก็ได้เผชิญกับความสยดสยองที่เธอก่อสิ่งที่เธอทำได้โจมีโอกาสที่จะปลอบโยนเธอแต่ก็ไม่ทำคุณจะเห็นว่าเอลลี่รีบปาดน้ำตาโดยทันทีและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเธอคล้ายกับเขานี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันไว้แต่เนิ่นๆเราจะให้กลุ่มนี้มีลักษณะนิสัยยังไงเพราะว่าในเกมมันเป็นแค่สิ่งกีดขวางเราจะมอบใบหน้าให้ยังไงและในหนังมันคงจะน่าสนใจกว่าถ้าไม่ใช่แค่สิ่งกีดขวางมันเหมือนกับผู้คนที่มีเป้าหมายมีแรงจูงใจและมีความเป็นมนุษย์ดังนั้นตัวละครของแคทรีนเราจะเห็นว่าเธอเป็นผู้นำที่โหดเหี้ยมและเห็นชัดว่าเธอได้รับความเคารพจากกลุ่มนี้ที่โค่นเขตกักกันได้ไปหาว่าใครทำไปหาผู้สมรู้ร่วมคิดและฆ่ามันให้หมดในโลกของเกมนั้นการได้เล่นเป็นทอมมี่เป็นความสนุกในอาชีพอย่างคาดไม่ถึงดังนั้นการได้กลับไปอยู่ในโลกนั้นอีกและการได้กลายเป็นชีวิต3 มิตินั้นตื่นเต้นมากเพอร์รี่กับแคทลีนเป็นตัวละครใหม่แคทลีนเป็นผู้นำของกลุ่มต่อต้านและเนื่องจากเพอร์รี่มีปูมหลังเป็นทหารเขาจึงพร้อมใจที่จะติดตามเธอแคทลีนเป็นผู้หญิงแกร่งเธอเป็นคนที่มีหลักการแต่เธอมีด้านมืดอยู่แน่นอนและเมื่อถึงเวลาที่อำนาจเปลี่ยนมือจากระบอบที่กดขี่และถูกกองกำลังปฏิวัติโค่นลงตามประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์ได้ดีว่ากองกำลังปฏิวัติก็แย่ไม่ต่างจากระบอบเก่าก่อนและเป็นเพราะเมลานี ลินสกี้มันถึงมีตัวตนผมชอบใส่จิตใจให้กับตัวร้ายและส่วนใหญ่ใน Last of Us ก็คือการที่ผู้คนต้องตัดสินใจโจและพวกเขาจะกลายเป็นฮีโร่หรือว่าตัวร้ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณเอง